ตอนนี้นะครับทุกคนน้ำมันนองบ้านผมนอนเต็มตาเลยเดี๋ยวผมพาไปดู ตอนที่ฝนตกฮีไอแดดก็ไม่ออกยังไงฮีทุ่งหาพ่อมาตรงนั้นอะแถวตรงนั้นน้ำท่วมตรงนั้นเลยตรงสะพานนั่นน่ะหัวเขื่อนมันแตกอย่างเงี้ยแหละหัวน้ำมันท่วมเต็มบ้านกูเนี่ยตกหาป้ามึงอ่ะ